แจ็คเป็นข่าวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกากอยมารังควานอามวยข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วยหอคอยอยู่เกาะกลางลำห้วยแจ็คมาถึงร้องโอ้ my god เจ้าหญิงคุณคงจำไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอด ผมว่ายน้ำไม่เป็นกากอยยิ้มหัวเรักสักใจเจ้าหญิงเชิดหญิงถอนหายใจไล่ข่าวบอยหนุ่มรีบกลับไปแจ็คเดินกลับพร้อมความปลาชัยแจ็คเรียนว่ายน้ำ20 ปีตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีไลน์บอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้จะไปช่วยมั่วยิ้มยินดี